วันนี้มารีวิวเส้นทางนะครับถนนหมายเลข2282นะครับจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้วันที่บันทึกคลิปก็วันที่18นะครับมิถุนายน62นะครับถนน2เลนนะครับไปกลับนะครับไป1กับ1นะครับ2เลนนะครับก็บรรยากาศนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับลาดยางมาแล้วนะครับถนนก็สะดวกสบายนะครับทำความเร็วได้นะครับแต่พอประมาณนะครับทำความเร็วเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นชาวบ้านชาวบ้านเขาเยอะนะครับตรงนี้ก็จะไปบ่อน้ำเดือดได้นะครับแล้วก็น้ำตกสุขสำราญนะครับเข้าทางหมู่บ้านน้ำสุดนะครับจังหวัดลพบุรีดูโค้งกันหน้าครับดูให้เป็นแนวนะครับแนวทางนะครับใครที่จะใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับก็ดูได้นะครับใครที่มีข้อมูลอะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปนะครับโค้งตรงนี้โค้งน่ากลัวมากครับโค้ง เกือบครึ่งวงกลมเลยโค้งนี้นะครับก็ตรงนี้ก็อย่าใช้ความเร็วเยอะนะครับกลัวจะเป็นโค้งอันตรายนะมาความเร็วจะเอารถไม่อยู่นะครับเพราะว่าคล้ายๆโค้งหักศอกเลยติดกันเลยเมื่อกี้โค้งขวาด้านหน้าก็มีโค้งอีกนะครับน้ำตกสุขสำราญไปทางนี้นะครับเข้าทางนี้นะครับน้ำตกสุขสำราญนะครับทางขวามือนะครับไปได้นะครับทางตรงเหรอมีทางข้ามตรงเหรอแสดงว่าที่เราจะไปมันก็จะเป็นทางน้ำตกใช่เป็นทางน้ำตกมันที่เดียวต้องน้ำตกนี่น้ำนี่แหละน้ำสุดนี่แหละสุขสำราญโอ้รู้แล้วน้ำตกสุขสำราญที่เขามีแพนั่งตรงนั้นน่ะน่าจะใช่เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับเข้าไปได้ไหมนะได้เข้าไปดูกันนะครับน้ำตกนะครับสุขสำราญนะครับลพบุรีมีสถานที่เที่ยวเยอะนะครับมาเที่ยวได้นะครับสถานที่เที่ยวเยอะอยู่นะครับน้ำตกใหญ่ๆก็วังก้านเหลืองเลยนะครับแนะนำเลยโค้งเยอะกว่าโอเคนะครับขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ